นุมานได้ครองอโยธยามันจะเป็นยังไงล่ะทีนี้เมื่อสงครามสงบลงขบวนเดินทางของยักษ์และวานอนจึงมุ่งสู่กรุงอโยธยามันจะมีอะไรรอพวกเขาอยู่ระหว่างทางบ้างกรุงลงกาภายใต้การนำของพี่เพกจะสงบได้นานแค่ไหนเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อเดี๋ยวมารับชมกันได้เลยครับกับตำนานรามเกียรติ์ตอนที่26กำเนิดเมืองลิงหนุมานครองเมืองครับณเส้นทางจากกรุงลงกาไปสู่กรุงอโยธยาบรรลัยกันบุตรชายของทศกัณฐ์กับนางกาลอัฏฐีกำลังย่ำเท้าเสียงดังจนแผ่นดินสะเทือนติดตามขบวนพระรามเพื่อไปแก้แค้นแทนพ่อเสียงฝีเท้าของบรรลัยกันเนี่ยแหละครับดังลั่นมาจนถึงค่ายพักแรมของพระรามที่ได้ยินเสียงก็รีบให้พี่เพกจับยามดูและก็ได้ทราบความว่าตอนนี้บรรลัยกันลูกของพญายักษ์ทศกัณฐ์อีกตนหนึ่งกำลังติดตามมาซึ่งยักษ์ตนนี้เคยทำพิธีชุบตัวด้วยน้ำว่านนาน7 ปี 7 เดือนทำให้ตัวของเขาลื่นและก็ทนทานต่อศาสตราวุธแต่ก็ไม่ต้องกังวลไปเพราะบรรลัยกันนั้นมีชะตาจะต้องถูกหนุมานฆ่าในเร็วๆนี้เมื่อหนุมานได้ยินแบบนั้นก็รีบขอรับงานไปจัดการกับเจ้ายักษ์ทันทีหนุมานเนี่ยนะครับรีบเหาะไปตามเสียงของแผ่นดินแล้วไปรออยู่ที่หนองน้ำแห่งหนึ่งเพื่อสร้างกลอุบายลองฤทธิ์กับยักษ์ตนนี้ก่อนจะได้หาวิธีรับมือกับมันได้อย่างเหมาะสมหนุมานเนี่ยนะครับจัดการแปลงกายเป็นควายเผือกติดหล่มโคลนอยู่ตรงหนองน้ำเมื่อบรรลัยกันเดินผ่านมาเห็นเขาก็เอ่ยถามทางกับเจ้าควายว่ามีกองทัพมนุษย์เดินผ่านมาทางนี้บ้างไหมแต่เจ้าควายเผือกเนี่ยก็ไม่ยอมตอบครับเอาแต่โอดครวญบอกกับบรรลัยกันว่าถ้ายักษ์ช่วยดึงเขาออกจากโคลนตมเขาจะบอกทางให้บรรลัยกันที่หลงกลเนี่ยก็ตัดสินใจไปช่วยเหลือเจ้าควายทันทีนะครับใช้มือทั้งสองข้างของเขาพยายามดึงควายขึ้นจากหล่มโคลนแต่ในขณะที่เขากำลังดึงอยู่นี้เองล่ะครับเจ้าควายเผือกหนุมานก็ใช้อิทธิฤทธิ์พยายามกดตัวเองให้หนักขึ้นทำให้เจ้ายักษ์บรรลัยกันเนี่ยแบกควายขึ้นไม่ไหวจนบรรลัยกันเหนื่อยหอบลิ้นห้อยเนื้อตัวก็เปื้อนโคลนจนสภาพดูไม่ได้ควายเผือกจึงรีบเอ่ยปากออกอุบายกับพญายักษ์ว่าให้เขาเนี่ยไปอาบน้ำล้างตัวให้หายเหนื่อยซะก่อนแล้วค่อยกลับมาลองใหม่บรรลัยกันก็ทำตามนะครับวางเจ้าควายเผือกไว้ที่เดิมแล้วไปอาบน้ำล้างตัวก่อนจะย้อนกลับมายกใหม่อีกรอบซึ่งรอบนี้นะครับควายเผือกก็ยอมให้ยกขึ้นแต่โดยดีบรรลัยกันจึงรีบถามทางอีกครั้งว่ากองทัพมนุษย์เนี่ยเดินผ่านไปทางไหนแต่เจ้าควายเผือกก็ยังคงเล่นลิ้นนะทุกคนเตือนยักษ์บรรลัยกันไปว่าพระรามนั้นคือพระนารายณ์พลักษ์ก็คือพญาอนันตนาคราชอวตารลงมาเลยนะอย่าได้คิดไปสู้เลยกลับไปซะเถอะแต่บรรลัยกันเนี่ยก็เหมือนจะไม่เชื่อครับควายเผือกจึงท้าทายกับยักษ์บรรลัยกันว่าถ้าหากเขาเก่งจริงก็ให้มาสู้กับควายแก่ๆอย่างเขาให้ชนะซะก่อนแล้วค่อยคิดจะไปตามล่าพระรามพอบรรลัยกันได้ฟังแบบนั้นก็โกรธมากที่โดนดูถูกเจ้ายักษ์พุ่งเข้าโจมตีควายเผือกโดยการใช้คันศรไล่ตีส่วนเจ้าควายเผือกก็ใช้เขาควิดและก็ถีบบรรลัยกันกลับไปแต่หนุมานในร่างควายเนี่ยรู้สึกเสียเปรียบมากเลยนะครับเพราะไม่สามารถจะใช้อาวุธที่ถนัดได้เขาจึงวิ่งหนีหายเข้าไปในป่าแปลงกายเป็นลิงเผือกนั่งรออยู่บนต้นไม้บรรลัยกันที่รีบวิ่งตามมาก็ได้มาเห็นลิงเผือกอยู่ระหว่างทางเลยแวะถามสักหน่อยว่าเห็นควายเผือกวิ่งมาแถวนี้ไหมหนุมานก็เลยเฉลยครับว่าฉันนี่แหละคือควายเผือกตัวนั้นและก็เป็นทหารเอกของพระรามหากจะฆ่าเจ้านายของข้าก็ให้ข้ามศพข้าไปซะก่อนเมื่อพูดจบหนุมานก็คืนร่างจริงกระโจนตัวเข้าไปปะทะกับบรรลัยกันทันทีแต่หนุมานเนี่ยไม่สามารถจะจับตัวยักษ์บรรลัยกันได้เลยนะครับเพราะว่าตัวของยักษ์บรรลัยกันเนี่ยลื่นยังกับปลาไหลหนุมานเนี่ยก็ไม่รู้จะทำยังไงเลยตัดสินใจร่ายเวทมนต์สร้างรูปมายาเข้าไปปะทะกับยักษ์ส่วนร่างจริงก็เหาะไปยังเขามนดบเพื่อขอคำแนะนำจากฤาษีทิศภัยผู้เป็นอาจารย์ฤาษีที่ได้ฟังเรื่องราวจากวานอนทั้งหมดก็หนักใจเพราะไม่อยากจะบอกวิธีฆ่าสัตว์ตัดชีวิตใครให้มันไม่ใช่กิจของตนฤาษีจึงใช้กลอุบายหยิบทรายมาป่าลงพื้นแล้วให้ลิงเผือกตีความเอาเองหนุมานที่ฉลาดหลักแหลมเป็นทุนเดิมจึงรู้ได้ทันทีครับว่าเขาจะต้องใช้ทรายในการแก้ความลื่นหนุมานกราบขอบคุณฤาษีแล้วรีบกลับไปต่อสู้กับบรรลัยกัน
เมื่อไปถึงเนี่ยนะครับหนุมานก็จัดการซัดทรายใส่ตัวบรรลัยกันทันทีซึ่งผิวที่ชุบน้ำว่านของยักษ์นั้นถูกทรายเกาะได้ง่ายมากเนื้อตัวของบรรลัยกันจึงไม่ลื่นไหลเหมือนเดิมถูกหนุมานจับตัวขึ้นเหยียบอกแล้วใช้ตรีเพชรสังหารจนสิ้นชีพไปหลังจากที่หนุมานนำหัวยักษ์บรรลัยกันกลับไปถวายให้พระรามได้สำเร็จแล้วขบวนทั้งหมดก็เริ่มออกเดินทางต่อจนไปถึงกรุงขีดขินนิลพัทผู้รักษาบ้านเมืองแทนสุครีพก็พานางดาราพร้อมด้วยบริวารออกมาต้อนรับอย่างสมเกียรติสุครีพผู้เป็นเจ้าเมืองจึงเชิญพระรามพระลักษณ์นางสีดาและก็ขบวนทั้งหมดแวะพักเหนื่อยในเมืองของตนเป็นเวลา1 คืนกระทั่งเช้าวันใหม่มาถึงสุครีพก็ให้นิลพัทดูแลบ้านเมืองต่อส่วนตนเองก็ตั้งขบวนเพื่อนำคณะทั้งหมดออกเดินทางกันต่อไปกระทั่งทั้งหมดเนี่ยนะครับมาถึงอาสมของเหล่าฤาษีมากมายฤาษีวสิทธิ์และฤาษีสวามิตรก็ดีใจมากที่เห็นลูกศิษย์ของตนมีชัยชนะในสงครามซึ่งขณะนั้นนะครับพรานกุขันสหายของพระรามที่เฝ้านับใบไม้ร่วงรอคอยพระรามกลับมาเมื่อรู้ว่าบัดนี้ครบ14 ปีแล้วเขาจึงเริ่มพาไพร่พลออกเดินทางตามหาพระรามพวกเขาติดตามแกะรอยจนได้มาพบกับรอยเท้าใหญ่ของยักษ์และก็วานอนเหล่าพรานป่าจึงเดินตามรอยมาสักพักจนได้มาเห็นกองทัพลิงและกองทัพยักษ์ล้อมอาสมของเหล่าฤาษีพวกพรานทั้งหลายจึงเฝ้าดูสถานการณ์อยู่สักพักก่อนจะตัดสินใจบุกเข้าโจมตีทหารลิงกับทหารยักษ์แต่โชคดีครับที่พระรามเนี่ยได้เข้ามาห้ามเอาไว้ก่อนพรานกุขันเนี่ยดีใจมากที่กษัตริย์กลับมาแล้วพระรามเองก็ดีใจอยู่ไม่น้อยที่ได้พบเพื่อนเก่าก่อนที่พรานกุขันจะเล่าข่าวในกรุงอโยธยาให้ฟังว่าตอนนี้พระพศกับพระสัตตรุษกำลังทุกข์ระทมอย่างหนักเพราะพระรามกับพระลักษณ์ไม่กลับเมืองสักทีทั้งสองจึงท้อแท้และจะทำตามคำปฏิญาณของตนในเร็ววันนี้พระรามที่รู้เรื่องเนี่ยก็เป็นห่วงน้องมากเลยนะครับคิดว่าเขาคงพาเหล่าบริวารทั้งขบวนกลับไปไม่ทันเวลาแน่พระรามจึงบัญชาให้หนุมานพาพรานกุขันล่วงหน้าไปก่อนเพื่อแจ้งข่าวให้แก่น้องชายทั้งสองให้ทราบโดยเร็วที่สุดซึ่งขณะนี้นะครับทางฝั่งกรุงอโยธยาพระพศกับพระสัตตรุษที่เฝ้ารอพี่ชายกลับมาครองเมืองจนครบกำหนดเวลาแล้วแต่ก็ยังไร้วี่แววพี่ชายจะกลับมาทั้งสองที่เคยให้คำสัตย์ต่อพระรามว่าถ้าหากพี่ชายไม่กลับมาครองแผ่นดินภายใน14 ปีพวกเขาจะกระโดดเข้ากองไฟและเพื่อไม่ให้เสียสัจจะสองพี่น้องจึงพากันไปล่ำลาแม่ก่อนที่จะไปตายนางเกาสุริยานางกายเกษีและก็นางสมุทรเทวีต่างร้องห่มร้องไห้อยากจะให้ลูกเนี่ยรอพระรามอีกหน่อยเผื่อว่ามีเหตุที่ทำให้พระรามต้องล่าช้าแต่พระพศกับพระสัตตรุษก็ยังคงยืนยันคำเดิมว่าจะทำตามสัจจะทุกประการเร่งสั่งการให้เสนาสุมันตันไปก่อกองไฟด้วยไม้หอมและสั่งให้ทหารปิดประตูวังห้ามไม่ให้เหล่าแม่ออกมาขัดขวางโดยเด็ดขาดเสนาอำมาตย์สุมันตันเนี่ยเศร้าใจมากเขาไม่อยากจะทำตามคำสั่งนี้เลยแต่สุดท้ายก็ต้องทำเสนาใหญ่จัดการจุดกองไฟให้ลุกโชนช่วงกลางลานพิธีพระพศพระสัตตรุษหลั่งน้ำตายืนจับมือกันเตรียมที่จะกระโดดเข้ากองไฟท่ามกลางเสียงร้องไห้โกลาหลของบรรดาข้าทาสบริวารมากมายในพระลานในวินาทีนั้นหนุมานและพรานกุขันก็มาถึงพอดีพรานกุขันวิ่งโผเข้าไปกอดพระสัตตรุษเอาไว้ส่วนหนุมานก็ไปฉุดขาพระพศทำให้สองพี่น้องเนี่ยโกรธมากที่ถูกขัดขวางความตั้งใจแต่พอเมื่อได้รู้ข่าวสำคัญว่าบัดนี้พระรามกำลังตั้งขบวนกลับมาแล้วทั้งสองก็ดีใจเหมือนได้พรวิเศษเลยนะครับความทุกโศกทั้งหมดก็หายสิ้นไปสองกษัตริย์ล้มเลิกพิธีกระโดดเข้ากองไฟแล้วพาทั้ง3 แม่ตั้งขบวนออกจากเมืองเพื่อไปรับพระรามพระลักษณ์และก็นางสีดากลับเข้าเมืองให้สมเกียรติทันทีไม่นานครับพวกเขาก็มาถึงอาสมของเหล่าฤาษีที่กองทัพพระรามพักอยู่พระพศพระสัตตรุษและก็แม่ทั้ง3ต่างดีอกดีใจรีบลงจากราชรถฝ่าเหล่ายักษ์และลิงโผเข้าไปกอดพระรามพระลักษณ์และก็นางสีดาทันทีทั้งหมดเนี่ยต่างพากันร้องไห้ระงมเพราะความคิดถึงทั้งลิงทั้งยักษ์ที่เฝ้ามองอยู่ก็พากันร่ำไห้แสดงความยินดีที่ครอบครัวได้พบหน้ากันจากนั้นพวกเขาจึงพากันตั้งขบวนกลับเข้าสู่กรุงอโยธยาร่วมกัน
เสียงโห่ร้องสรรเสริญจากประชาชนดังกึกก้องเพราะพวกเขาเนี่ยดีใจที่กษัตริย์ได้กลับสู่บ้านเมืองแล้วไม่นานครับพิธีราชาพิเศษของพระรามก็ถูกจัดขึ้นพระอินทร์ที่รู้ข่าวว่าองค์นารายณ์อวตารกำลังจะขึ้นครองราชย์เขาก็พาเหล่าเทวดามาเป็นประธานในพิธีการด้วยเมื่อพิธีการเริ่มต้นขึ้นมนุษย์วานอนและก็ยักษ์ต่างนั่งรายล้อมกันแน่นขนาดแม้แต่ฤาษีและก็ชาวสวรรค์ก็ต่างมาร่วมงานเป็นสักขีพยานให้แก่กษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งกรุงอโยธยากันด้วยและเมื่อพิธีเสร็จสิ้นแล้วพระอินทร์และเหล่าเทวดาก็ลากลับสวรรค์ไปดังเดิมส่วนพระรามในฐานะของพระมหากษัตริย์ก็จัดการประชุมเหล่าขุนนางเพื่อปูนบำเหน็จมอบตำแหน่งให้แก่ทหารและข้าหลวงทั้งหลายที่ได้ร่วมทำสงครามด้วยกันทันทีโดยพระลักษณ์เนี่ยนะครับได้ขึ้นมาเป็นอุปราชแห่งอโยธยาพระพศพระสัตตรุษก็ไปครองเมืองกยเกตส่วนหนุมานทหารเอกนั้นก็ได้ครองอโยธยาครึ่งหนึ่งตามที่พระรามเคยได้สัญญาเอาไว้และได้รับชื่อใหม่ว่าพญาอนุชิตพรานกุขันก็ได้ถูกแต่งตั้งเป็นพญากุขันธิบดินทร์ให้เป็นเจ้าเมืองบุรีรัมย์นคเรศสุครีพก็ให้ไปครองเมืองขีดขินพร้อมกับตั้งชื่อให้ใหม่ว่าพญาวยวงศาส่วนพิเภกก็ให้ชื่อใหม่แก่เขาว่าท้าวทศคีรีวงศ์ให้ขึ้นครองกรุงลงกาต่อไปองคตก็ได้ให้ชื่อใหม่ว่าพญาอินทรนุภาพเป็นอุปราชเมืองขีดขินชมพูพานก็ไปครองเมืองปางตาลนิลนนท์ให้เป็นอุปราชเมืองชมพูและก็คนอื่นๆต่างก็ได้รับตำแหน่งและรางวัลที่เหมาะสมกันครบถ้วนเมื่อจบสิ้นการมอบรางวัลแล้วพิเภกก็กราบลาพระรามเพื่อกลับไปกรุงลงกาพระรามที่เป็นห่วงพิเภกดั่งพี่น้องจึงขอนัดแนะสัญญาณกับพิเภกว่าถ้าหากครบเดือนเมื่อไรจะเล็งสอนติดสารไปเยี่ยมและถ้าหากพิเภกมีเรื่องด่วนอะไรก็ขอให้ยิงสอนเป็นสายด่วนมาได้เลยพิเภกเนี่ยก็รับลูกศรมาด้วยความยินดีแล้วก็พาเหล่าไพร่พลยักษ์เดินทางกลับสู่กรุงลงกาซึ่งภายหลังจากที่พิเภกกลับไปแล้วฝ่ายหนุมานที่ได้ครองกรุงอโยธยากึ่งหนึ่งก็แต่งองค์ทรงเครื่องของกษัตริย์เดินขึ้นนั่งบัลลังก์เมืองของตนเองแต่ถ้าว่าทุกครั้งที่หนุมานขึ้นนั่งบัลลังก์เนี่ยนะครับเขากลับรู้สึกร้อนเหมือนถูกไฟลนก้นอยู่ตลอดเวลาหนุมานเนี่ยเป็นกังวลอยู่นานเลยนะทุกคนก่อนจะตระหนักได้ว่าเขาเนี่ยมีศักดิ์เป็นเพียงแค่ทหารไม่อาจจะนั่งสูงเทียบเทียมกับพระรามได้หนุมานจึงรีบลงจากบัลลังก์แล้วถวายเมืองคืนแก่พระรามซึ่งพระรามเนี่ยก็ไม่ขัดแต่ยังไงซะหนุมานก็ต้องได้รับสิ่งตอบแทนที่เหมาะสมพระรามก็เลยจัดการแผลงสอนพรหมมาศออกไปเพื่อหาที่สร้างเมืองใหม่ให้แก่หนุมานสอนวิเศษเนี่ยนะครับลอยไปไกลมากพุ่งเข้าไปทำลายเขาใหญ่9 ยอดจนสลายกลายเป็นที่ราบหนุมานที่ตื่นเต้นมากก็รีบเหาะตามสอนไปสำรวจพื้นที่ทันทีแต่ด้วยความใจร้อนของหนุมานเนี่ยแหละครับเมื่อหนุมานเจอจุดที่ลูกศรตกแล้ววานอนเผือกก็จัดการขยายร่างให้ใหญ่โตเอาหางของเขากวาดป่าไม้จนราบสร้างกำแพงหางลิงเอาไว้เพื่อทำเมืองของตนเองทันทีแล้วก็เดินย้อนกลับไปหาพระรามทำให้พระรามเนี่ยโมโหและก็ดุด่าหนุมานไปทีนึงเพราะมันไม่เหมาะสมจะตั้งเมืองทั้งทีเนี่ยจะต้องทำพิธีให้ถูกต้องซะก่อนซึ่งการสร้างเมืองของหนุมานทหารเอกนั้นไม่ธรรมดาเลยเพราะพระอินทร์ได้ส่งพระวิษณุกรรมให้ลงมาเนรมิตปราสาทห้องพระโรงกำแพงสวนและก็สระน้ำจนงดงามดุจเมืองสวรรค์ให้ก่อนที่พระรามจะตั้งชื่อให้กับเมืองแห่งนี้ว่านพบุรีอันมีความหมายมาจากนพคีรีหรือเขา9 ยอดนั่นเองนอกจากนี้พระรามยังแบ่งสมบัติและประชากรเมืองอโยธยาให้อพยพมาอยู่ที่เมืองนพบุรีด้วยและแม้จะมีเมืองเป็นของตัวเองและก็เป็นเจ้าเมืองแล้วแต่หนุมานก็ยังคงทำหน้าที่ทหารคอยแวะเวียนไปเข้าเฝ้าพระรามที่กรุงอโยธยาในทุกๆ7 วันเสมอทางด้านพิเภกหลังจากที่กลับมาครองเมืองยักษ์ได้ไม่นานภัยคุกคามจากญาติพี่น้องของทศกัณฐ์ก็เข้ามาคุกคามเขาเมื่อพญายักษ์ที่ชื่อว่าท้าวมหาบาลเจ้ากรุงจักรวาลได้ยกทัพใหญ่มาเยี่ยมเยียนทศกัณฐ์แต่เมื่อทัพยักษ์มาถึงด่านชั้นนอกเมืองท้าวมหาบาลก็ได้ลากนายด่านมาถามไถ่ด้วยไมตรีว่าเพื่อนรักของข้าสบายดีหรือไม่
นายด่านเนี่ยก็ถึงกับเหงื่อตกเลยนะครับอึ้งอยู่นานก่อนจะเล่าความจริงทั้งหมดให้ฟังว่าบัดนี้ทศกัณฐ์ถูกฆ่าตายแล้วและตอนนี้กรุงลงกาถูกปกครองโดยพี่เพกท้าวมหาบาลได้ยินแบบนั้นก็ตะลึงเหมือนกับถูกฟ้าผ่าเขาโกรธมากเปลี่ยนเป้าหมายจากการเยี่ยมเยียนเป็นการล้างแค้นให้เพื่อนรักแทนท้าวมหาบาลเนี่ยไม่เข้าเมืองครับแต่ส่งทูตไปเรียกพี่เพกให้ออกมาสวามิภักดิ์พี่เพกที่ได้ยินชื่อท้าวมหาบาลก็รู้สึกกลัวทันทีเพราะว่ายักษ์ตนนี้เนี่ยเก่งกาจมากส่วนตนเองนั้นมีฝีมือด้านการรบแค่น้อยนิดแต่เขาก็จำเป็นต้องเก็บความหวาดกลัวเอาไว้ครับตะโกนไล่ทูตให้กลับออกไปนอกเมืองเพื่อบอกท้าวมหาบาลว่าข้าเนี่ยคือกษัตริย์คนหนึ่งจะไม่ยอมออกไปสวามิภักดิ์โดยเด็ดขาดเมื่อทูตจากท้าวมหาบาลจากไปแล้วพี่เพกก็ร้อนใจมากรีบจับกระดานชนวนมาพิเคราะห์ดูดวงชะตาของตัวเองจนได้รู้ว่าดวงเนี่ยยังไม่ถึงคาดและศึกครั้งนี้ก็จะมีคนมาช่วยชีวิตเอาไว้ฝ่ายท้าวมหาบาลเมื่อได้รับสารจากพี่เพกก็ยิ่งเดือดสั่งจัดเตรียมทัพทันทีเพื่อเตรียมบุกกรุงลงกาในรุ่งเช้าและในค่ำคืนวันเดียวกันนี้เองล่ะครับทางฝั่งพระรามในกรุงอโยธยาก็ได้ฝันเห็นเมฆดำและก็ไฟลุกลามมาจากทางทิศใต้และในฝันนั้นก็ยังมีชายที่ถือสามง่ามมาควักไส้ไปโปรยทั่วทั้งจักรวาลพอพระรามตื่นขึ้นมาในตอนเช้าเขาก็เรียกโหนหลวงมาทำนายฝันซึ่งวันนี้นะครับหนุมานก็ได้เวลามาเข้าเฝ้าพระรามพอดีเขาก็เลยได้รู้เรื่องราวพร้อมกับเจ้านายว่าขณะนี้กรุงลงกากำลังเจอวิกฤตหนักพระรามเนี่ยเป็นห่วงพี่เพกมากรีบแผลงสอนพรานจันทร์ส่งสารด่วนไปยังกรุงลงกาเพื่อสอบถามสถานการณ์บ้านเมืองสอนวิเศษจากพระรามได้ลอยมาตกลงหน้าบัลลังก์ของพี่เพกพอดีพี่เพกเนี่ยดีใจมากเลยนะครับที่พระรามเป็นห่วงเขาจึงจัดการเขียนอธิบายเหตุการณ์ทั้งหมดแล้วผูกสอนยิงกลับคืนไปเมื่อพระรามได้รับรู้เรื่องราวทั้งหมดแล้วก็ไม่รอช้าบัญชาให้หนุมานไปช่วยพี่เพกโดยด่วนและเมื่อหนุมานมาถึงพี่เพกเนี่ยก็ดีใจมากครับจูงมือหนุมานเชิญขึ้นไปนั่งบนบัลลังก์อย่างเสมอภาคก่อนจะนัดแนะเรื่องสงครามกับหนุมานว่าตนเนี่ยไม่ต้องการจะเป็นกษัตริย์ที่ต้องคอยให้คนอื่นมาช่วยตลอดเวลาเพราะฉะนั้นในศึกครั้งนี้ตนจะต่อสู้ให้เต็มที่ซะก่อนเมื่อไหร่ที่เพลียงพล้ำหนุมานค่อยเข้ามาช่วยเมื่อตกลงกันเรียบร้อยแล้วพี่เพกก็ขึ้นช้างศึกออกไปรบโดยที่มีหนุมานคอยเฝ้าดูอยู่บนท้องฟ้าเมื่อสงครามเริ่มขึ้นพี่เพกก็ขับช้างศึกเข้าไปชนราชรถของท้าวมหาบาลจนแหลกท้าวมหาบาลเนี่ยตกลงจากรถด้วยอารมณ์โกรธกระโดดขึ้นไปเหยียบงาช้างพี่เพกจึงใช้ของง้าวฟันต้านเอาไว้ท้าวมหาบาลก็เลยใช้คันศรตีสวนกลับไปทำให้พี่เพกร่วงตกจากหลังช้างหนุมานที่เห็นพี่เพกเสียทีก็รีบทะยานตัวลงมาจัดการสังหารกองทัพยักษ์จนแตกพ่ายก่อนจะหันกลับเข้าไปต่อกรกับท้าวมหาบาลจับตัวของเขาฟาดไปมาแล้วก็ฉีกร่างจนขาดแต่ทว่าร่างที่ขาดไปนั้นมันดันกลับมาต่อกันได้ไหมท้าวมหาบาลเนี่ยหัวเราะเยาะสะใจมากเลยนะครับแล้วก็ถอนเอาต้นตาลมาใช้เป็นกระบองไล่ฟาดลิงเผือกหนุมานจึงแย่งเอากระบองต้นตาลมาแล้วใช้มันตีสวนกลับไปจนท้าวมหาบาลล้มก่อนจะขึ้นไปเหยียบอกของพญายักษ์ไว้แต่รอบนี้หนุมานไม่ลงมือทันทีครับหนุมานเลือกที่จะหันไปถามพี่เพกที่กำลังบาดเจ็บหนักว่าสาเหตุใดท้าวมหาบาลถึงฆ่าไม่ตายพี่เพกจึงตะโกนบอกความลับว่าท้าวมหาบาลนั้นมีพรวิเศษจากพระอิศวรว่าร่างกายของเขาจะฆ่าไม่ตายจะต้องแหวะเอาดวงใจของเขาออกมาขยี้ให้แหลกถึงจะตายได้หนุมานได้ฟังแบบนั้นก็ไม่รอช้าจัดการใช้ตรีเพชรของเขาผ่าอกแล้วก็ควักเอาหัวใจของยักษ์ออกมาขยี้มันด้วยมือจนแหลกแล้วก็ทำให้ท้าวมหาบาลสิ้นใจตายไปได้ในที่สุดครับหลังจากที่ท้าวมหาบาลตายแล้วพี่เพกก็ดีใจมากรีบจูงมือหนุมานกลับเข้าวังแสดงความขอบคุณด้วยการบริการอย่างเต็มที่พร้อมกับชวนให้หนุมานเนี่ยอยู่ที่เมืองลงกาสักคืนหนึ่งและก็ยังให้หนุมานเนี่ยได้เจอกับนางเบญจกายด้วยแน่นอนครับว่าทั้งนางเบญจกายทั้งหนุมานเนี่ยคิดถึงกันอย่างมากพวกเขานอนกอดกันไม่ยอมห่างเลยตลอดทั้งคืนจนกระทั่งรุ่งเช้าหนุมานและพี่เพกก็ตัดสินใจยกเมืองจักรวาลให้แก่ปวนาสูรเสนายักษ์ที่ทำหน้าที่อย่างดีเสมอมาให้เขาเดินทางไปครองเมืองจักรวาลแทนท้าวมหาบาล
ส่วนหนุมานก็ลากลับกรุงอโยธยาไปรายงานเรื่องต่อพระรามแล้วจึงเดินทางกลับไปครองเมืองลพบุรีต่อไปอย่างมีความสุขครับและนี่นะครับก็คือเรื่องราวการเดินทางกลับสู่กรุงอโยธยาของพระรามพระลักษณ์และก็นางสีดารวมไปถึงการกำเนิดเมืองลพบุรีอาณาจักรของหนุมานที่ผมได้นำเอามาฝากทุกคนในวันนี้นะครับหากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหนไปเนี่ยผมและทีมงานต้องกราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานด้วยนะครับหรือเพื่อนๆคนไหนอยากจะสนับสนุนพวกเรามากกว่านี้ก็สามารถสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกแบบรายเดือนหรือจะส่งเป็นซุปเปอร์แตงเข้ามาเป็นกำลังใจให้กับพวกเราก็ได้ครับคลิปหน้าอยากจะฟังเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย